รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับติวเข้มติวดีติวฟรีนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาน้องๆนะครับทุกๆคนไปติวข้อสอบ A Level วิชาคณิตศาสตร์กับครูพี่อุ๋ยกรุณาถที่ประพันนีนะครับตอนนี้พี่อุ๋ยพร้อมแล้วท่านน้องพร้อมแล้วเหมือนกันแล้วก็ไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีนะครับผมน้องๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาพบกับการติววิชาคณิตศาสตร์ A Level นะซึ่งหลายคนเนี่ยต้องบอกว่ามีความลำบากใจกับวิชาคณิตศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งการสอบตอนนี้นะครับมีการปรับเป็นข้อสอบ A Level เนี่ยก็กังวลว่ามันจะยากไหมมันจะทำได้ไหมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้น้องทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดเอกสารนะครับที่ www นะครับ etvthai.tv ด้านล่างนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อว่าเวลาเรามาทำโจทย์เนี่ยหรือว่าเวลาติวเนี่ยจะได้ดูกันไปด้วยนะครับทีนี้เข้ามาสู่ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์ A Level นะครับที่หลายคนกังวลนะครับพี่อุ๋ยจะบอกงี้ว่าเดิมทีเนี่ยเราจะสอบแพทนะครับวิชาคณิตศาสตร์กันมาโดยตลอดแล้วก็จะมีสอบ9วิชาสามัญนะครับแล้วก็มีสอบ O-NET แต่พอมาปีล่าสุดนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนเป็นการสอบ A Level ทีเนี้ยการเปลี่ยนชื่อเนี่ยถามว่ามีการเปลี่ยนแนวข้อสอบหรือเปลี่ยนระดับความยากไหมก็ต้องบอกว่ามีส่วนด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแพทเดิมเนี่ยเขาสอบกัน3ชั่วโมงจำนวนข้อเนี่ย45ข้อ9สามัญสอบนะครับ1ชั่วโมงครึ่ง30ข้อทีเนี้ยพอมีการปรับเป็น A Level เนี่ยเขาใช้เวลาการสอบยึดหลักเดียวกับ9สามัญคือชั่วโมงครึ่งแล้วก็จำนวนข้อเนี่ย30ข้อแต่ทีเนี้ยเนื้อหาของมันเนี่ยไม่เหมือน9สามัญซะทีเดียวนะครับมีการเอาแนวข้อสอบแพทบางส่วนเอามาปรับด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อุ๋ยจะบอกว่าการเตรียมตัวสอบ A Level ควรจะทำข้อสอบย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแพท1ก็ดีที่เคยออกมาแล้วหรือว่า9สามัญก็ดีที่เคยมีมาแล้วพวกนี้ทำข้อสอบย้อนหลังไปควรจะทำย้อนหลังนะครับไม่ต่ำกว่า2ปีล่าสุดอย่างเช่นถ้าสมมติน้องสอบปี67 66น้องก็ต้องดู65ก็ต้องดูอันเนี้ยเบสิกอยู่แล้ว2ปีแล้วก็ทำย้อนกลับไปน้อยกว่านั้นด้วย64 63 62ถ้าได้เนี่ย5ปีกำลังสวยถามว่าทำไมต้อง5ปีกำลังสวยเพราะในการสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยคนออกข้อสอบนิยมเอาข้อสอบที่เคยออกมาแล้วเนี่ยมารีรันมาย้อนหลังนะครับเอามา cover ใหม่นะครับเอามารีมิกใหม่มีการปรับตัวเลขมีการเปลี่ยนวิธีคำพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าน้องได้ทำข้อสอบย้อนหลังสักประมาณ5ปีเนี่ยมันจะทำให้น้องได้มีประสบการณ์ย้อนหลังเนี่ยและเป็นประโยชน์มากอย่าลืมนะฮะวิชาเลขเนี่ยมันไม่เหมือนวิชาท่องจำมันไม่เหมือนวิชาอื่นอย่างเช่นถ้าเราท่องอันนี้มาแล้วออกข้อสอบตรงนี้เป๊ะจบแต่เลขไม่ใช่เลขต้องใช้การฝึกฝนทำข้อโจทย์ย้อนหลังคนที่ทำข้อสอบ100ข้อย่อมมีประสบการณ์มากกว่าคนข้อสอบทำข้อสอบแค่10ข้อคนทำข้อสอบย้อนหลัง400ข้อย่อมมีประสบการณ์มากกว่าคนทำย้อนหลัง100ข้อเพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่ายิ่งทำข้อสอบเยอะยิ่งมีประโยชน์นะครับในวันนี้เนี่ยพี่อุ๋ยเตรียมข้อสอบ A Level นะครับเพื่อมาให้น้องเนี่ยได้ซ้อมนะครับเพื่อมาให้น้องเนี่ยได้เห็นประสบการณ์ว่าเฮ้ยแนวข้อสอบแบบนี้ที่เคยออกมาเนี่ยถ้าเราเจอเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้วันนี้จะมีประโยชน์กับน้องมากๆอยากให้ทุกคนนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจฟังตั้งใจจดเปิดใจก่อนนะครับอคติที่น้องเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเลขมันยากหรือความรู้สึกที่น้องเคยท้อแท้ว่าเลขแบบพยายามเท่าไหร่แล้วพี่อุ๋ยแล้วมันก็ยังไม่เห็นดีขึ้นวันนี้ลองมาเปิดใจฟังพี่อุ๋ยเล่าฟังพี่อุ๋ยติวแล้วก็ตามไปด้วยกันนะฮะพี่อุ๋ยจับมือน้องจูงมือกันไปเดินกันไปแล้วลองดูซิว่าจากวันนี้พอเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ย
ให้โอกาสกับตัวเองนะครับทบทวนตัวเองนะครับทบทวนคณิตศาสตร์เพื่อที่ว่าน้องจะได้พร้อมในการทำข้อสอบนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาข้อที่1นะครับข้อที่1ในการสอบ A-Level ทุกรอบนะครับก็จะมีข้อสอบลักษณะประมาณนี้ก็คือเรื่องตรรกศาสตร์นะครับตรรกศาสตร์เนี่ยออกประมาณ2ข้อนะครับเพราะฉะนั้น2ข้อถ้าน้องเตรียมตัวไปเนี่ยพี่วีบอกเลยนะครับ6คะแนนต้องมีเพราะข้อช้อยเนี่ยข้อละ3คะแนน2ข้อ6คะแนนมาดูวิธีการทำครับโจทย์บอกว่าให้ P และ Q เป็นประพจน์โดยบอกว่ามีรูปแบบของประพจน์ที่ชื่อว่า P แล้วก็มีการดอกจัน Q ครับวงตัวนี้ไปเลยครับการดอกจันครับเฮ้ยมันคืออะไรนะครับปกติเวลาเราเรียนตรรกศาสตร์เนี่ยเราไม่เห็นเคยเจอดอกจันเลย เราเจออะไรกันบ้างครับมาโจทย์นิดนึงครับ1เราเลยเจอตัวและนะครับตัวและเนี่ยหลายคนรู้จักอย่างดีเพราะและเนี่ยเรารู้ว่า P นะครับถ้าเราเอาจริงและกับจริงจะต้องได้จริงนี่โน้ตไว้จริงและจริงได้จริงแต่ถ้าเป็นนะครับเท็จและกับอะไรก็ตามจะต้องได้เท็จอันนี้คือลักษณะของตัวและงั้นเวลาเราเจอตัวและเนี่ยเราจะจำได้ว่าอ๋อถ้าและกันเนี่ยจะจริงได้ต้องจริงทั้งคู่แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นเท็จและกันแล้วได้เท็จทันทีอันนี้อันแรกตัวเชื่อมที่2ครับตัวเชื่อมที่เป็นตัวตรงข้ามกับและก็คือหรือจำยังไงพี่อุ๋ยหรือจำว่าถ้าเท็จหรือกับเท็จทั้งคู่ได้เท็จเท็จกับเท็จได้เท็จแต่ถ้ามีจริงแล้วหรือไม่ว่าจริงนั้นจะหรือกับใครนะฮะตรงนี้จะได้จริงเสมออันนี้คือตัวเชื่อมนะครับที่เราเรียกว่าหรืออันนี้ต้องจำก่อนนะฮะแต่ละตัวนะฮะต่อมาตัวที่3ครับเป็นลูกศรข้างขวาครับมีเฉพาะลูกศรข้างขวาอันนี้เรียกว่าถ้าแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าถ้าแล้วจำว่าอะไรถ้าแล้วจำว่าถ้าเรามีจริงข้างหน้าแล้วตามด้วยเท็จอันนี้ได้เท็จกรณีเดียวเลยนะหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จแต่ถ้าข้างหน้าขึ้นด้วยเท็จข้างหลังไม่ต้องสนใจตอบจริงได้เลยหรือถ้าข้างหลังตามด้วยจริงข้างหน้าไม่ต้องสนใจตอบจริงได้เลยงั้นเวลาน้องจำถ้าแล้วให้จำแบบนี้ครับตอนนี้หน้าที่น้องคือจดอย่างเดียวนะฮะเพราะเป็นเรื่องของตัวเชื่อมที่เราเคยเรียนมาตัวสุดท้ายก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อจะเป็นลูกศร2ข้างนะครับก็ต่อเมื่อจะเป็นลูกศร2ข้างนี่2ข้างงี้เขาเรียกว่าก็ต่อเมื่อพี่อุ๋ยก็ต่อเมื่อจำยังไงก็ต่อเมื่อจำว่าถ้าหน้าตา2ข้างเหมือนกันจะได้จริงต่อให้เท็จเหมือนกันก็ได้จริงนี่คือก็ต่อเมื่อแต่ถ้า2ข้างไม่เหมือนกันเช่นข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จนะครับอย่างนี้ได้เท็จหรือถ้าข้างหน้าเท็จข้างหลังจริงก็ได้เท็จอันนี้โน้ตไว้ครับอันนี้คือก็ต่อเมื่อเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเวลาเราจำตรรกศาสตร์เนี่ยเราจะจำแค่4สัญลักษณ์นี้นะครับอีกอันนึงก็คือตัวนิเศษก็คือเปลี่ยนจากจริงเป็นเท็จนิเศษคือเปลี่ยนจากเท็จเป็นจริงอันนี้เราเรียกนิเศษโน้ตไว้อันนี้คือทบทวนให้เลยนะว่าตรรกศาสตร์เวลาจำแค่นี้นะครับมีตัวเชื่อม4ตัวหลักๆมีตัวและมีตัวหรือมีถ้าแล้วก็ต่อเมื่อและจริงจะได้จริงเมื่อจริงทั้งคู่หรือจะได้เท็จต้องเท็จทั้งคู่ถ้าแล้วจะได้เท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จส่วนก็ต่อเมื่อถ้าเหมือนกันได้จริงถ้าไม่เหมือนกันได้เท็จจบอันนี้คือโดยปกติเวลาเราจำตรรกศาสตร์เราจำแค่นี้แต่เห็นไหมครับว่าข้อสอบ A-Level ของน้องนะฮะปีล่าสุดนะฮะไม่ใช้ตัวเชื่อมพวกนี้เขาไปใช้ดอกจันเฮ้ยพี่อุ๋ยหลายคนเจอในห้องสอบช็อกครับเฮ้ยดอกจันอะไรวันนี้ไม่เห็นเคยสอนเลยพี่อุ๋ยไหนบอกว่ามีและไงไหนบอกมีหรือไงไหนบอกมีท่าแล้วไงไหนบอกมีก็ต่อเมื่อไงเอาแล้วดอกจันไม่เห็นเหมือนที่สอนเลยทำยังไงอันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วคนออกข้อสอบที่เขาออกอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้น้องรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าถ้าเราเจอสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราจะทำยังไงวันนี้พี่อุ๋ยมาเล่าให้ฟังไม่แน่นะฮะข้อสอบปีนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์อื่นๆก็ได้เช่นสามเหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้หัวใจก็ได้จุดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น4ตัวที่เราเรียนเราต้องแก้ปัญหางี้ครับดูครับอันดับแรกเราดูตารางก่อนเลยครับโจทย์บอกว่า P ของเราครับกรณีแรกถ้า P ของเราเป็นจริง Q เราเป็นจริงดอกจันได้เท็จนี่คืออันที่1อันที่2ครับถ้า P ของเราเป็นจริง Q เราเป็นเท็จได้จริงอันที่3ถ้า P ของเราเป็นเท็จข้างหลังเป็นจริงได้เท็จต่อมาอันที่
ถ้า P ของเราเป็นเท็จ Q เราเป็นเท็จเราจะได้จริงอะไรอ่ะทำไมสัญลักษณ์ดอกจันมันเชื่อมกันแล้วมันเกิดอะไรแปลกๆทีนี้น้องไม่ต้องสนใจครับสิ่งที่น้องต้องทำคือเราต้องดูว่าข้อสอบต้องการอะไรข้อนี้เขาถามพิจารณา3ข้อกอไก่ทีละข้อเขาบอกว่าจับ P ครับไปดอกจันกับ Q เสร็จแล้วครับเอาสิ่งที่ได้นั้นไปและกับ P เสร็จแล้วเอาไปท่าแล้วกับ Q เขาบอกว่าเป็นสัจจานิรันดร์คิดคำว่าสัจจานิรันดร์สัจจานิรันดร์คืออะไรพี่อุ๋ยสัจจานิรันดร์เขียนไปว่าจริงทุกกรณีครับคำว่าสัจจานิรันดร์คือจริงทุกกรณีแสดงว่าหลังจากที่เขากระทำตามที่โจทย์บอกแล้วต้องจริงทุกกรณีต้องจริงทุกกรณีเราก็ต้องทำไงเราก็ต้องเอาไปเชื่อมตามที่โจทย์บอกแล้วดูว่าเมื่อเชื่อมแล้วจริงทุกกรณีไหมพี่อุ๋ยทำให้ดูครับเริ่มจากในวงเล็บก่อนในวงเล็บคืออะไรในวงเล็บคือดอกจันดอกจันเรามียังดอกจันมีแล้วนี่เลยครับ P ดอกจัน Q มีแล้วเราเอาตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งเสร็จแล้วทำไงครับเอาดอกจันตัวนี้ครับไปและกับ P เพราะฉะนั้นเราต้องเอา P เนี่ยมาและนะครับทีนี้ถามว่าและกับ P คืออะไรและกับ P ก็คือ P ของเรานะครับโจทย์ให้มาแล้วครับจริงโจทย์ให้มาแล้วครับจริงลอกตามเลยครับโจทย์ให้มาแล้วครับเท็จโจทย์ให้มาแล้วครับเท็จเนี่ยใส่ P ข้างๆเสร็จแล้วทำไงครับเอามาและกันเอามาและกันก็คือเชื่อม2ตัวนี้ครับด้วยและเอาตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมด้วยและมาดูซิว่าและกันได้อะไรจำได้ไหมพี่บอกว่าและกันเนี่ยจริงกันและกับจริงถึงจะได้จริงแต่ถ้ามีเท็จโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่และกันจะได้เท็จเราเอาคอนเซปต์เนี้ยไปลุยเริ่มเลยครับกรณีที่1นะครับกรณีที่1 P ดอกจัน Q ได้เท็จ P ของเราก็เป็นจริงอย่างนี้ไม่ใช่จริงทั้งคู่มีเท็จปรากฏตัวและกันได้เท็จครับนี่มาแล้วอันแรกได้เท็จกรณีที่2ครับดอกจันอันแรกได้จริงอันที่2 P ก็จริงจริงทั้งคู่จริงทั้งคู่ได้จริงครับวู้ฮู้อันที่3ครับ P ดอกจัน Q ได้เท็จข้างหลังได้เท็จอย่างนี้เท็จแน่นอนเพราะและจะต้องจริงทั้งคู่ถึงได้จริงต่อมาสุดท้ายครับจริงอีกอันหนึ่งครับเท็จก็ได้เท็จแสดงว่าตอนนี้เราจับมาและกันครับได้เท็จจริงเท็จเท็จ4กรณีเรียงมาอย่างนี้ถามว่าจบยังครับยังครับเพราะอะไรครับโจทย์บอกว่าต้องเอาอันนี้ครับไปเชื่อมท่าแล้วกับ Q Q โจทย์ให้มาแล้วครับ Q อยู่นี่เพราะฉะนั้นน้องก็เสริม Q เข้าไปครับใส่ Q ไปตรงนี้ครับลอกตาม Q มาเลยครับ Q วันนี้จริง Q วันที่2เท็จ Q วันที่3จริง Q วันที่4เท็จเนี่ยเขียนตามเลยครับโจทย์ให้ P มาเขียน P โจทย์ให้ Q มาเขียน Q เสร็จแล้วเอา2อันนี้ครับมาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายท่าแล้วเอามาเชื่อมด้วยท่าแล้วมาดูซิว่าถ้าท่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยเอาอันนี้กับอันนี้มาเชื่อมกันด้วยท่าแล้วทีนี้ท่าแล้วน้องจำได้ไหมคอนเซปต์คือถ้าหน้าจริงข้างหลังเท็จจะต้องได้เท็จแต่ถ้าข้างหน้าไม่ใช่จริงเป็นเท็จตอบเลยว่าจริงหรือถ้าข้างหลังเป็นจริงก็ตอบเลยว่าจริงต้องเป็นจริงกับเท็จหน้าหลังถึงจะได้เท็จกรณีเดียวมาดูกันสิครับว่าเชื่อมท่าแล้วเกิดอะไรขึ้นพร้อมไหมครับพี่อุ๋ยพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมเราไปด้วยกันนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราเชื่อมและกันแล้วได้ตรงนี้และตรงนี้เราเอามาเชื่อมกับ Q ข้างหลังดูกรณีทีละอันครับเริ่มจากเท็จแล้วตามด้วยจริงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเท็จขึ้นก่อนเท็จขึ้นก่อนครับได้จริงครับนี่ต่อมาครับจริงขึ้นก่อนครับแล้วตามด้วยเท็จถ้าอย่างนี้ครับได้เท็จครับถ้าแล้วกันได้เท็จต่อมาครับเท็จขึ้นก่อนครับอย่างนี้ครับได้จริงครับพอเท็จขึ้นก่อนได้จริงเลยครับต่อมาเท็จขึ้นก่อนอีกแล้วครับก็ได้จริงครับข้างหลังไม่ต้องสนใจได้เลยครับได้จริงเลยแสดงว่าตอนนี้ครับเราได้ทั้ง4กรณีมาแล้วหลังจากที่เราเชื่อมตัวสุดท้ายท่าแล้วหน้าตาคือจริงเท็จจริงๆแสดงว่าทั้ง4กรณีนี้ไม่ใช่จริงทั้งหมดอย่างนี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมเป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นเพราะสัจจนิรันดร์ต้องเป็นจริงทุกกรณีก็แสดงว่าตอนนี้ครับไม่ใช่สัจจนิรันดร์นี่แหละข้อสอบปีล่าสุดกอไก่ผิดครับเพราะกอไก่บอกว่าต้องเป็นสัจจนิรันดร์กอไก่ผิดครับนี่นะ
เห็นไหมว่าเวลาอยู่ในห้องสอบน้องจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายคนบอกบุญไม่ข้อสอบมันวุ่นวายจังเลยพี่อุ๋ยมองงี้นะพี่มองว่าดีครับเพราะถ้าเราจำแค่และจำแค่หรือจำแค่ถ้าแล้วจำก็ต่อเมื่อมันก็จำแค่ในตำราหลักสูตรใหม่ต้องการฝึกให้น้องเยาวชนทุกคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวในสิ่งที่เราจะเจอว่าหุยสัญลักษณ์แปลกๆเจอก็ทำไปถามว่าในชีวิตน้องประจำวันแต่ละวันเนี่ยน้องเจอทุกอย่างเป็นรูปแบบเหรอไม่มีบางทีไปโรงเรียนนะอยู่ๆอาจารย์บอกเลยชั่วโมงนี้สอบอ้าวยังไม่ได้เตรียมตัวมาเลยไม่เห็นมีการบอกล่วงหน้าเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่แหละจะทำให้น้องเป็นคนไม่หวั่นไหวต่อมาครับขอไข่น้องขอไข่กอไก่พีไปแล้วนะขอไข่บอกว่านิเศษครับเขียนคำว่านิเศษก่อนเลยครับน้องของพีดอกจันคิวก็คือการเอาพีไปดอกจันกับนิเศษคิวใช่หรือไม่เรามาพิสูจน์กันก่อนเริ่มจากนิเศษพีดอกจันคิวนะครับพี่อูอยากให้น้องทุกคนนะครับใส่ตัวนิเศษครับแล้วก็พีดอกจันคิวจำได้ไหมพี่บอกว่านิเศษคืออะไรนิเศษคือตรงข้ามดอกจันเนี่ยเขาให้มาแล้วเพราะฉะนั้นตรงข้ามกับเท็จอันแรกก็คือจริงเราใส่เลยตรงนี้จริงตรงข้ามกับจริงอันที่สองก็คือเท็จตรงข้ามกับเท็จอันที่สามก็คือจริงตรงข้ามกับจริงอันสุดท้ายก็คือเท็จนี่คือนิเศษของ P ดอกจันคิวเราเขียนรอไว้ก่อนอันนี้เขาเรียกว่าจริงเท็จจริงเท็จเขาบอกว่าอันนี้ครับมันไปสมมูลกับ P นะครับดอกจันกับนิเศษ Q แสดงว่าหน้าที่น้องก็คือต้องจับ P แล้วก็จับนิเศษ Q มาดอกจันกันครับมาทีนี้เราเอามาเขียนเพิ่มครับโดยการเอา P ครับมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอานิเศษ Q มาวางไว้ตรงนี้ P จากช่องหน้าสุดคือจริงจริงเท็จเท็จนี่4กรณีครับเป็นอย่างนี้จากช่องหน้าสุดเลยซ้ายมือนิเศษ Q ก็คือตรงข้าม Q จำได้ไหมครับ Q เมื่อกี้เราได้เป็นจริงเท็จจริงเท็จเพราะฉะนั้นนิเศษ Q ตัวนี้ก็ต้องเป็นสลับเป็นเท็จจริงเท็จจริงนี่เสร็จแล้วจับทั้งคู่มาดอกจันกันครับเอา P ดอกจันกับนิเศษ Q มาเดี๋ยวเรามาดอกจันกันทีนี้การดอกจันทำยังไงการดอกจันเราก็ต้องดูก่อนว่าถ้าเราเอากรณีแรกก็คือจริงไปดอกจันกับเท็จเราก็ไปดูเคสก่อนเลยครับจริงดอกจันกับเท็จจริงดอกจันกับเท็จก็คือกรณีนี้กับกรณีนี้สังเกตไหมข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จปรากฏว่าดอกจันกันได้จริงนะครับเนี่ยอันที่2ครับได้จริงก็แสดงว่าตรงเนี้ยอันแรกเนี่ยมาแล้วจริงต่อมาครับอันที่2ขึ้นได้จริงแล้วดอกจันกับจริงจริงกับจริงทั้งคู่จริงกับจริงทั้งคู่ดูไหนดูในตารางก็คือช่องแรกช่องบนเลยจริงเจอจริงดอกจันกันได้เท็จนี่เราก็ใส่ตรงนี้เลยครับได้เท็จต่อมาเคสที่3ครับขึ้นด้วยเท็จแล้วก็ตามด้วยเท็จเท็จทั้งคู่เท็จทั้งคู่ดูยังไงดูในตารางช่องล่างสุดเลยหน้าเท็จหลังเท็จได้จริงครับผมแล้วนี้เราก็ใส่จริงต่อมากรณีสุดท้ายขึ้นด้วยเท็จเสร็จแล้วตามด้วยจริงดูอันไหนในตารางดูในช่องที่3บรรทัดที่3ขึ้นด้วยเท็จตามด้วยจริงได้เท็จนี่เราก็มาใส่ตรงนี้เท็จสังเกตไหมว่าพอเราใส่ครบ4กรณีเสร็จเราเอา4กรณีนี้กับ4กรณีนี้มาเทียบกันนะครับเทียบกันว่ามันเหมือนกันไหมปรากฏว่าทั้ง4กรณีจริงเท็จจริงเท็จเหมือนกันหมดเลยแสดงว่าอย่างเงี้ยเท่ากันถ้าเท่ากันแปลว่าอะไรแปลว่าตัวนี้นะครับกับตัวนี้สมมูลกันคำว่าสมมูลแปลว่าต้องเหมือนกันทุกประการก็แสดงว่าขอไข่ถูกครับนี่ถูกต้องเลยขอไข่ถูกเนี่ยกอผิดขอถูกจดไว้ให้เรียบร้อยเห็นไหมว่าการทำโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเราต้องมีการฝึกซ้อมพี่อุ๋ยเฉลยให้ดูเนี่ยไม่รีบแต่เวลาสอบจริงๆถ้าน้องทำแบบนี้น้องทำไม่ทันแน่นอนเพราะว่าข้อสอบ A level ให้เวลา1.5 ชั่วโมง90 นาทีแล้วมีโจทย์ทั้งหมด30ข้อตกเฉลี่ยข้อหนึ่ง3 นาทีเพราะฉะนั้นเวลาสอบจริงหนูจะช้าแบบนี้ไม่ได้หนูต้องเห็นปุ๊บทำปั๊บนะครับเจอโจทย์ปุ๊บทำปุ๊บเลยจะมาอธิบายใช้เวลาเนี้ยไม่ทันแต่นี้พี่อุ๋ยอธิบายน้องก็เลยต้องใช้เวลาให้ละเอียดนิดนึงนะฮะต่อมาครับข้อสุดท้ายครับข้อขอควายครับเขาบอกว่า P ดอกจันคิวไปสมมูลกับก้อนนี้โอ้โหมีเชื่อนะพี่อุ๋ยเชื่อว่ามีหลายคนพลาดคอควาย
กอทำได้ขอทำได้คอควายทำไม่ได้เพราะไม่เข้าใจถ้าอย่างเงี้ยช้อยก็ไม่สามารถตอบได้อยู่ดีเพราะอะไรครับกอไก่ผิดสถานกอไก่ผิดเนี่ยตัดข้อ1ทิ้งนะครับตัดข้อ1ทิ้งตัดข้อ4ทิ้งเพราะกอไก่ผิดแต่ขอไข่ถูกอาจจะเป็นช้อย2ก็ได้นะครับแต่ข้อ3ตัดทิ้งหรืออาจจะเป็นช้อยสุดท้ายช้อย5ก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าคอควายถูกหรือผิดอย่างเงี้ยมันก็ยังทำให้น้องไม่ชัวร์ทีนี้มาดูคอควายครับพี่อุ๋ยสอนให้คอควายเนี่ยให้น้องดูตัวหลังที่มันยาวๆครับสังเกตตัวหลังดีๆครับทุกคนวงตัวนี้ครับและนิเศษคิวเฮ้ยทั้ง2วงเล็บมันมีเหมือนกันเลยเราใช้วิธีดึงตัวร่วมก็คือดึงนิเศษคิวออกไปแล้วก็และด้วยเนี่ยดึงออกไปข้างหลังเลยถามว่าดึงตัวร่วมไปเกิดอะไรขึ้นตัวหน้าก็เหลือ P ตัวหลังก็เหลือนิเศษ P แล้วเชื่อมกันได้หรือนี่ดึงตัวร่วมทำให้มันร้อยลงแสดงว่าตอนนี้ข้างหน้าวงเล็บน้องจะเหลือ P หรือกับนิเศษ P 2ตัวพี่อุ๋ยแล้วไงต่อน้องสังเกตครับไอ้ตัว P ครับกับนิเศษ P ครับโดยธรรมชาติแล้วอ่ะมันเป็นไงครับน้องมันตรงข้ามกันแปลว่าอะไรถ้าตัว P จริงนิเศษ P เท็จหรือถ้า P เท็จนิเศษ P จริงถามว่าถ้าเอาตรงข้ามมาหรือกันได้อะไรหรือกันจำได้ไหมว่าเท็จทั้งคู่ได้เท็จแต่ถ้ามีตัวหนึ่งจริงหรือจะได้จริงเพราะฉะนั้นจริงหรือเท็จได้จริงเท็จหรือจริงก็ได้จริงแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีจริงเท็จจริงหรือกันยังไงก็ได้จริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องรู้เลยว่าวงเล็บที่น้องได้ P หรือกันนิเศษ P คือจริงเสร็จแล้วเอาจริงตัวนี้ครับไปแลกกับใครครับข้างหลังนิเศษ Q ถามว่าเกิดอะไรขึ้นจริงและนิเศษ Q เนี่ยจริงมันเป็นตัวตั้งถามว่าถ้านิเศษ Q ของน้องข้างหลังเป็นจริงก็ได้จริงเพราะจริงและจริงได้จริงหรือถ้านิเศษ Q ข้างหลังน้องได้เท็จจริงและเท็จก็ได้เท็จสังเกตไหมว่ามันตามกับนิเศษ Q ไม่ว่านิเศษ Q จะเป็นจริงคำตอบก็ได้จริงไม่ว่านิเศษ Q จะเป็นเท็จคำตอบก็ได้เท็จมันตามนิเศษ Q เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือเท่ากับนิเศษ Q เนี่ยโน้ตไว้เลยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่น้องเห็นยาวๆวงเล็บ2วงเล็บเนี่ยสุดท้ายคำตอบน้องก็เหลือแค่นิเศษ Q ก็แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการจะบอกว่า P นะคะ P ดอกจันกับ Q สมมูลกับนิเศษ Q นั่นเองก็แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการจะบอกว่า P ดอกจันกับ Q สมมูลกับนิเศษ Q เขียนโน้ตไว้นี่แหละคือคอควายอยากจะพูดคำนี้ครับแต่เขาเขิน โอ้โหเขินดีเครียดไปหลายวันจริงๆพูดตรงๆกับเราก็ได้นะแสดงว่าเขาอยากให้น้องพิสูจน์ว่า P ดอกจันกับ Q เท่ากับนิเศษ Q ไหมแล้วพี่อุ๋ยมีข่าวดีมาบอกข่าวดีคืออะไรครับ P ดอกจัน Q ก็คือตรงนี้ดูในตารางเลยครับส่วนนิเศษ Q ของหนูก็คือตัวนี้เสร็จแล้วหนูมองตัวนี้ครับกับตัวนี้ครับโยงหากันเลยครับน้องเนี่ยโยงหากันเลยแล้วดูว่าเหมือนกันไหมบรรทัดแรกเท็จอันนี้ก็เท็จบรรทัดที่2จริงอันนี้ก็จริงบรรทัดที่3เท็จอันนี้ก็เท็จบรรทัดสุดท้ายจริงอันนี้ก็จริงทั้ง4อันเหมือนกันหมดเลยก็แสดงว่า P ดอกจันกับ Q กับนิเศษ Q สมมูลกันครับถูกเพราะฉะนั้นกอไก่ผิดขอไข่ถูกคอควายถูกตอบช้อยข้อสุดท้ายข้อ5จบนี่แหละการสอบ A Level
ต้องเรียนก่อนนะคะว่าในช่วงแรกๆที่เรามีการพัฒนาระบบรถไฟของประเทศเนี่ยถือเป็นการพัฒนาระบบการขนส่งคมนาคมที่ก้าวกระโดดของประเทศเลยทีเดียวเนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยสังคมไทยก็ยังเดินเท้าใช้เรือใช้จักรยานรถยนต์กันอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างทางรถไฟเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีเยอะมากทีเดียวเพราะว่าจะต้องมีการทำคันทางขึ้นมามีการวางรางปูหินลงระบบอนุสัญญาณตัวเสาโทรเลขข้างทางอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสภาวิทยาเหล่านั้นเนี่ยเรายังไม่มีที่ใดสอนในประเทศไทยนะคะบรรดาทีมงานก่อสร้างส่วนมากก็จะเป็นวิศวกรมาจากต่างประเทศบ้างนักเรียนไทยที่หลวงท่านส่งไปร่ำเรียนต่างประเทศกลับมาคุมงานบ้างนะคะส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการในพระองค์กรมรถไฟหลวงได้มีการต้องดำเนินการก่อสร้างเส้นทางอย่างยิ่งยวดเนี่ยค่ะก็มีดำริที่จะทำโรงเรียนเฉพาะทางขึ้นมาเพื่อที่จะรับคนเข้ามาแล้วก็ฝึกวิชาช่างของทางรถไฟของทางระบบรางเนี่ยเพื่อมาใช้งานในการรถไฟในช่วงที่เริ่มก่อตั้งนะคะเราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะเราอยู่ที่โรงงานมักกะสันบริเวณมักกะสันนะคะก็จะมีการฝึกช่างเด็กเมื่อจบมาแล้วเนี่ยค่ะก็จะเข้าทำงานเป็นช่างเทคนิคเป็นช่างฝีมือทั้งหลายทั้งปวงในรถไฟจนตอนหลังเนี่ยค่ะสถานที่คับแคบเราก็ขยับมาอยู่ที่นี่ที่บริเวณนี้นะคะถึงจตุจักรนี่ก็ในประมาณสักปี 2510 ก็ได้มีการเรียนการสอนมาตลอดนะคะนักเรียนวิศวกรรมรถไฟทั้งหมดที่จบจากของเราก็จะบรรจุเข้าเป็นพนักงานการรถไฟเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโรงเรียนเฉพาะทางที่มีงานรองรับเมื่อเด็กเรียนจบด้วยค่ะก็โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว 80 ปีนะคะแต่ว่าเรามีนักเรียนมาเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 62 สาเหตุเนื่องจากว่าเราจะมีการหยุดพักรับนักเรียนบ้างเป็นบางช่วงในช่วงที่มีการปรับปรุงโครงสร้างของการรถไฟเองมีช่วงที่มีการปรับปรุงหลักสูตรรวมทั้งช่วงที่เราไม่สามารถที่จะไม่มีการรับพนักงานใหม่จากข้างนอกเราก็จะไม่รับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนื่องจากไม่มีอัตรารองรับก็ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการมานะคะสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟมุ่งมั่นก็คือเราพัฒนาเด็กของเราให้เป็นเด็กหนุ่มที่มีคุณภาพนะคะในขณะที่เราเองเนี่ยยังมีช่องให้พัฒนาได้อีกเยอะซึ่งท่านก็จะเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีการลงทุนเรื่องระบบรางมากขึ้นนะคะนั้นเราเองเนี่ยก็มีการปรับตัวพร้อมรับกับอนาคตเช่นกันในส่วนของการเรียนการสอนของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยเราได้มีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ขึ้นมาอีก2หลักสูตรนะคะเพื่อรองรับระบบรถไฟฟ้าตอนนี้หลักสูตรเนี่ยอยู่ระหว่างการรับรองหลักสูตรจากกรมอาชีวศึกษาแล้วก็ต่อยอดก็จะไปรับรองคุณวุฒิที่กพ.ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ผลิตเฉพาะแต่กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเท่านั้นแล้วเราจะปรับหลักสูตรให้มีความเป็นกลางแล้วก็สามารถผลิตนักเรียนป้อนเข้าไปสู่ระบบรางของประเทศเพื่อไปทำงานร่วมกับผู้ประกอบการรถไฟฟ้าแล้วก็เอกชนรายอื่นๆที่สนับสนุนรถไฟฟ้าอยู่นะคะจริงๆแล้วปณิธานของรถไฟนะคะเราก็มุ่งรับใช้สังคมมุ่งรับใช้ประชาชนอยู่แล้วดังนั้นพนักงานรถไฟเนี่ยจะเป็นพนักงานที่มีความทุ่มเทมากซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยรับใช้ชาติรับใช้สังคมมายาวนานปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่123ปีแล้วนะคะจะเห็นว่าการกำเนิดขึ้นของรถไฟเนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศเราอย่างใหญ่หลวงงั้นก็จะเกิดการพัฒนาขึ้นมากมายตลอดเส้นทางรถไฟที่เรามีกันอยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็ 4,400 กิโลได้นะคะนั้นถามว่าโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรับใช้สังคมยังไงก็ตามที่การรถไฟรับใช้นี่แหละค่ะคนของเราก็น้องๆก็กระจายไปอยู่ทั่วประเทศนะคะทำงานกันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถไม่ว่าจะเป็นด้านซ่อมบำรุงทางด้านดูแลเรื่องให้บริการผู้โดยสารนั้นทุกอย่างที่เขาทำอย่างไรเสียก็ส่งผลต่อความเจริญของเศรษฐกิจและสังคมแน่นอนค่ะทีนี้มาดูข้อที่2กันต่อนะฮะข้อ2เนี่ยเป็นข้อสอบตีโกนครับและพี่บอกเลยว่าวันนี้พี่อุ๋ยเอาแต่โจทย์ที่เด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะทำเด็กส่วนใหญ่ที่โจทย์เห็นแล้วข้ามเพื่ออะไรครับเพื่อให้น้องฝืนตัวเองนะครับโจทย์ตีโกนก็บอกว่ารูปสี่เหลี่ยม A B C D มุม A มีขนาด60องศาเจอมุมเมื่อไหร่ตีโกนต้องมาแล้วน้องเสร็จแล้วด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากันเดี๋ยวก่อนนะคิดภาพในใจก่อนปกติถ้าเราวาดสี่เหลี่ยมธรรมดาสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย A B C D เนี่ยเราวาดอย่างนี้
เนี่ยเราวาด A B C D อย่างนี้แล้วจำไว้นะต้องไล่เป็นวงกลม A จะอยู่ตรงไหนก็ได้จะไล่ทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ตามเข็มก็ได้ไล่เป็นวงกลม A B C D ทีนี้ A เป็น60องศาอันนี้ขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนนะจริงๆอันนี้ไม่ใช่มุมฉากนะครับแต่ว่าแค่ให้ดูว่าเขาต้องการจะบอกอย่างนี้ A เป็น60องศาเดี๋ยวเราค่อยวาดตามจริงเสร็จแล้วเขาบอกว่าด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากันด้านประกอบมุม A มี2ด้านก็คือด้านบน AD และด้านล่าง AB ทั้งคู่เนี่ยเท่ากันเสร็จแล้วมุม C อยู่ตรงข้ามมุม A ก็แน่นอนครับเพราะมันอยู่ตรงข้ามมุมที่ติดกับ A ก็จะมี B กับ D โดยบอกว่ามุม C นั้นมี120องศาแสดงว่าเนี่ยมุมป้าน120องศาเดี๋ยวเราค่อยปรับสี่เหลี่ยมให้มันสวยงามเสร็จแล้วด้านประกอบมุม C ครับด้านประกอบมุม C ยาว30กับ50อย่างนี้แปลว่าด้านประกอบมุม C ยาวไม่เท่ากันอันนี้ยาว30อันนี้ยาว50สลับกันได้ไม่ว่ากันโจทย์ถามว่าด้าน AB ยาวกี่หน่วยก็คืออยากรู้ด้านล่างน้องวาดรูปไปก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราสอบเนี่ยเราจินตนาการรูปสี่เหลี่ยมง่ายๆก่อนผืนผ้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับแสดงว่าตอนนี้ครับมุม C เนี่ยของเราเป็นมุมป้านเราจะวาดงี้ไม่ได้ A ของเรา60A เราก็วาดงี้ก่อนA มางี้ก่อนเลยครับ A 60เสร็จแล้วตรงนี้กับตรงนี้ยาวเท่ากันนี่ A ครับเราก็วาด60อย่างนี้ส่วนตรงนี้ D ครับตรงนี้ B โจทย์บอกว่า DC เนี่ยยาว30อันนี้ยาว50แปลว่า DC ยาวน้อยกว่าก็ประมาณนี้เสร็จแล้วตรงนี้เรียงแบบนี้เพื่อให้มันเป็นมุมป้านนี่120เห็นไหม C อยู่นี่ส่วนตรงนี้ยาว30เราก็ใส่ไปตรงนี้ยาว50เขาอยากจะรู้ x ใส่เป็น x แล้วกัน AB เป็น x เนี่ยวาดไปเนี่ยเวลาเราเจอโจทย์เนี่ยเราต้องเริ่มจากวาดที่มันง่ายๆก่อนพอเราวาดง่ายๆเสร็จแล้วเราค่อยปรับอันไหนไม่จริงเราก็ทำให้มันจริงอันไหนไม่ใช่เราก็ทำให้มันใช่ค่อยๆทำทีละน้อยนะฮะถึงบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนเปิดใจวิชาเลขเข้าใจเลยสำหรับน้องคือวิชาที่น้องเกลียดมากไม่ชอบมากเหมือนพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยไม่ชอบภาษาอังกฤษแต่ถามว่าพี่ก็เปิดใจนะฮะพี่ก็พยายามเรียนอังกฤษให้ได้แม้จะเรียนไม่ดีเท่าเลขแต่พี่ก็ไม่ทิ้งก็พยายามจำคำศัพท์ท่องแกมมาให้มันดีทีนี้เป้าหมายคือเราอยากจะรู้ x ครับทำยังไงครับเริ่มครับอันดับแรกครับก่อนอื่นคือเราต้องมาดูก่อนว่าเราจะหาข้อมูลที่ให้มาเนี่ยได้ยังไงอันดับแรกครับให้น้องวาดเฉียงอย่างนี้มาก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างสามเหลี่ยม2รูปนะครับโดยรูปบนเนี่ยคือสามเหลี่ยมที่โจทย์เนี่ยบอกข้อมูลมาละเอียดมากโดยบอกว่ามุม C เท่ากับ120องศาเสร็จแล้วด้านประกอบมุม C ยาวข้างละ30แล้วก็อันนี้50อันนี้120เนี่ยนะชัดเจนเลยทีเนี้ยถามว่าเราจะหาอะไรได้เราจะหาด้านที่อยู่ตรงข้ามได้ก็คือด้าน DB ตรงนี้เนี่ยด้าน DB ตรงนี้เราหาได้จากอะไรครับหาได้จากกฎของคอร์สนี่กฎของคอร์สบางคนบอกพี่อุ๋ยหนูไม่เข้าใจกฎของคอร์สเขาบอกว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้แล้วเราอยากได้ตรงข้ามด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม120ก็คือด้าน DB กฎคอร์สบอกว่าให้เอาด้าน DB ตัวนี้ครับยกกำลัง2แล้วก็จับเท่ากับด้านที่เหลือ30ตัวนี้ยกกำลัง2บวกกับด้านที่เหลือ50ตรงนี้ยกกำลัง2แล้วตามด้วยลบ2คูณด้วยด้าน30กับ50แล้วตามด้วยคอร์สของมุม120องศาจำไว้เลยครับเนี่ยเขาเรียกกฎของคอร์สเอากฎคอร์สมาใช้นะเอากฎคอร์สมาใช้เสร็จแล้วคิดเลขเลยครับเพราะ30กำลัง2รู้แล้ว900 50กำลัง2รู้แล้ว 2,500 เสร็จแล้วคอร์ส120พี่อุ๋ยครับคอร์ส120คิดยังไงคอร์ส120อยู่ในคอร์สที่2เพราะมุมมันเกิน90คอร์ส2อยู่นี่120อยู่นี่120อยู่นี่120คือกวาดมาอย่างนี้ทีนี้วิธีคิด120คือให้เทียบกับแนวนอนครับแนวนอนตรงนี้เรารู้180มุมจะห่างกันได้กว่า60แต่อย่าลืมนะคอร์ส2เนี่ยเราท่องว่า all sin เพราะฉะนั้นคอร์ส2sin เป็นบวกแต่โจทย์ของน้องมันเป็นคอร์ส120แปลว่าคอร์ส120ติดลบนะครับเสร็จแล้วคอร์ส120เราก็เอาคอร์ส60มาตอบเราก็เปลี่ยนคอร์ส120เป็นคอร์ส60แล้วก็ติดลบแค่นี้เองคอร์ส60คือ1/2เพราะฉะนั้นคอร์ส120ก็เป็นลบ1/2ลบ1/2ตัวนี้เอาไปตัด2ข้างหน้าได้ครับแล้วเปลี่ยนจากลบเป็นบวก30คูณ50ได้ 1,500 นี่แหละเวลาคิดต้องอย่างนี้ตรงไหนไม่รู้ไปทบทวนให้มากขึ้นครับน้องนะครับในนะครับเว็บของ ETV นะครับเรามีคลิปย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องตีโกนก็ดีนะครับเรื่องนะฮะตรรกศาสตร์ก็ดีเรามีย้อนหลังน้องกลับไปดูได้เลยตัวนี้บวกกันครับได้ 4,900
แต่ 4,900 ตัวนี้มันคือ dB กำลัง 2ถ้า dB ไม่ยกกำลัง 2ก็เหลือ 70แสดงว่ามียินดีด้วยครับน้องตอนนี้ dB น้องยาว70ครับเขียนไปได้ dB แล้ว dB ยาว70ต้องรู้ให้หมดนะตรงไหนที่เราไม่ได้เราก็ต้องแกะให้ได้นะค่อยๆเรียนรู้กันไปทีนี้พอเรารู้ dB 70เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนี่แหละ70อยู่ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้คำถามครับเราจะหา x ได้ยังไงน้องจำได้ไหมว่าสามเหลี่ยมไอตัว ADB เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้านคุณไหมปกติสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้านเขาเรียกสามเหลี่ยมหน้าจั่วซึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านเท่ากัน2ด้านถูกไหมแล้วมุม A เนี่ยเรารู้แล้วว่าคือ60เว้ยถามว่าแล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามุมข้างล่างเนี่ยหน้าจั่วก็ต้องเท่ากันแล้วเรารู้ว่ามุมภายในสามเหลี่ยมถ้าเราเอามุม A เอามุม B เอามุม D บวกกันต้องได้180องศาเนื่องจาก A น้องคือ60แสดงว่า B กับ D บวกกันก็ต้องเป็น120แล้ว120บังเอิญว่า B กับ D เนี่ยมันเป็นมุมของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว B กับ D ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น B ก็ต้องเอาไปอย่างละครึ่ง60 D ก็ต้องยังเอาไปละครึ่ง60แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามุมที่ฐานก็เป็น60กับ60นี่มันสามเหลี่ยมด้านเท่าชัดๆน้องซึ่งสามเหลี่ยมด้านเท่าแปลว่าอะไรแปลว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน BD เมื่อกี้น้องยาว70ก็แสดงว่า AB ก็ต้องยาว70 AD ก็ต้องยาว70ก็แสดงว่า x ของน้องก็คือ70นั่นเองไม่ต้องคิดเลยครับน้องยินดีด้วยข้อนี้ครับคำตอบครับตอบ70ครับเย้ใช้ข้อ1ถูกเชิญข้อ2ถูกเห็นไหมว่าเวลาเราทำโจทย์เนี่ย1คือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นอะไรแล้วมายังไงถ้าน้องเข้าใจอย่างนี้ได้นะพี่อุ๋ยบอกเลยนะจะตีโกนจะอะไรก็ตามน้องทำได้ทุกเรื่องนะครับทำได้ทุกเรื่องเคลียร์ให้เรียบร้อยครับนี่แหละข้อที่2ชัดเจนเขียนนะต่อมาครับจากข้อ2ครับไปดูข้อที่3ครับข้อ2เช็คกฎคอร์สนะข้อ2เช็คกฎคอร์สไปท่องกฎคอร์สมาให้ดีในการหาด้านตรงข้ามนะแล้วพอได้กฎคอร์สเสร็จก็พิจารณาสามเหลี่ยมเอาเห็นไหมว่าข้อสอบเนี่ยมันมีการประยุกต์หลายอย่างเขาไม่บอกว่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับด้านเท่าแต่บอกว่าเป็นหน้าจั่วแต่หน้าจั่วเขาบอกว่าตรงมุมข้างบนเป็น60ข้างล่างก็เลยเป็น120บวกกันก็แบ่งข้างละ60สวยงามครับข้อที่3ครับไปดูครับโอ้โหตีโกนอีกแล้วทำยังไงพี่อุ๋ยตีโกนอันนี้ขีดเส้นได้คำว่าอาร์คท่องตามพี่อุ๋ยเลยครับอาร์คคือมุมอาร์คคือมุมจดไว้เลยอาร์คคือมุมถ้าเจออาร์คเมื่อไหร่ก็คือมุมทีนี้ถามว่าแล้วยังไงให้มุมนี้ชื่อว่ามุม A แล้วทุกครั้งเวลาน้องเขียนมุม A ให้วาดสามเหลี่ยม A เก็บไว้ด้วยเวลาใส่อาร์คคือมุมนะครับวาดสามเหลี่ยม A เก็บไว้ด้วยโจทย์ให้คอสมานะครับอาร์คคอสก็คือมุมที่ทำให้คอสเนี่ยมีค่าเท่ากับ5ส่วนด้วย13ปกติคอสเราท่องว่าอะไรครับชิดฉากแสดงว่า5คือชิด13คือฉากชิดใส่ไหนครับชิดใส่ข้างล่างสามเหลี่ยมฉากใส่ไหนครับฉากใส่ตรงเฉียงสามเหลี่ยมเสร็จแล้วครับถ้าเราอยากจะรู้ข้ามเราก็พีทาโกรัสนะครับโดยให้ข้ามตัวนี้เป็น x ก็จะเป็น13ยกกำลัง2ด้านที่ยาวที่สุดเท่ากับด้านที่เหลือ x กำลัง2บวกกับ5กำลัง2แต่น้องรู้ไหมว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมของคนที่ท่องบ่อยๆเพราะว่าถ้ามีเลข13กับเลข5อีกเลขหนึ่งคือเลข12ครับไม่เชื่อลองพีทาโกรัสดูครับจะได้ x กำลัง2เท่ากับ144 x เดียวก็คือ12นั่นเองแต่ถ้าคนท่องได้จะรู้ว่าอ๋อนี่คือเลข12เขียนไปเห็นไหมคนที่เขาจำได้เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากการท่องเลขพวกนี้บ่อยๆนะครับเขียนไปเลยครับอาร์คแรกมาแล้วว่าอาร์คแรก A ต่อมาอาร์คที่2ครับอาร์คคืออะไรครับอาร์คคือมุมอาร์คแรกเป็น A ครับอาร์คที่2เป็น B ใส่ไปเลยคนละมุมอาร์คคือมุมแล้วอย่าลืมวาดสามเหลี่ยม B เก็บไว้ด้วยนี่ทำเหมือนกันเลยข้อนี้ออกสามเหลี่ยม2รูปเลยน้อง A กับ B ทีนี้เขาให้อะไรมาครับเขาให้ไซน์มาไซน์ท่องว่าอะไรใครจำได้เมื่อกี้คอสชิดฉากไซน์ก็คือข้ามฉากแสดงว่า3คือข้ามฉากคือ5ข้ามไปใส่แนวตั้งครับนี่เลยครับใส่ข้ามเสร็จแล้วฉากครับไปใส่เฉียงๆครับใส่ตรงนี้เลยคือ5เสร็จแล้วถ้าอยากรู้ชิดก็ใส่ x พีทาโกรัสเอาด้านยาว5กำลัง2เท่ากับด้านที่เหลือ3กำลัง2บวก x กำลัง2แต่น้องรู้ไหมว่าสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าคนท่องมาได้ประโยชน์อีกแล้ว
เพราะสามเหลี่ยมเนี้ยถ้าใครจำได้จะรู้ว่ามันคือ3 4 5ถ้าไม่เชื่อลองพีทาโกรัสดูครับจะได้เท่ากับ x กำลัง2ได้16 x เดียวก็คือ4นี่ x คือ4เนี่ยจำไว้เลยแสดงว่าตอนนี้ครับเรารู้แล้วว่ามุมข้างหน้าอาร์คชื่อ A มุมข้างหลังอาร์คชื่อ B เสร็จแล้วข้างหน้ามีแทนโจทย์ข้อนี้เขาต้องการถามแทนแล้วก็ตามด้วยวงเล็บ A บวกกับ B นี่มันคือสูตรแทนมุมประกอบนั่นเองจำกันได้หรือเปล่าจำไม่ได้ไม่เป็นไรพี่อุ๋ยทวนให้แทนมุมประกอบครับจะต้องท่องว่าแทน A บวกกับแทน B ปกติมุมประกอบแทนไม่ค่อยออกบ่อยนะเนี่ยปี66เพิ่งล่าสุดเนี่ยออกส่วนข้างล่างกับเครื่องหมายเป็น1ลบแทน A คูณแทน B นี่เขียนเลยเห็นไหมนะครับว่าเราต้องรู้สูตรนี้ด้วยเวลาจะมุมประกอบจำไม่ครบนะจะมี sin A บวก B จะมี cos A บวก B แล้วก็มี tan A บวก B ด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา tan A กับ tan B แทนลงไปครับ tan A หาจากไหนพี่อุ๋ยหาจากสามเหลี่ยมครับ tan คือข้ามชิดsin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดข้ามรู้แล้วครับก็คือ12ชิดรู้แล้วครับคือ5เพราะฉะนั้น tan A ก็คือ12ส่วน5บวกกับ tan B ครับtan B หาจากไหนครับหาจากสามเหลี่ยม B ครับก็เหมือนกันข้ามชิดข้ามก็คือ3ชิดก็คือ4แสดงว่า tan B ก็คือ3ส่วน4ข้างล่างก็จะกลายเป็น1ลบด้วย12ส่วน5แล้วก็3ส่วน4เอาหน่อยเว้ยคิดเลขกันหน่อยน้องข้างบน5กับ4คอลนไปเจอกันที่20เอา5คูณ4 12 4ได้48ข้างล่างกลายเป็น20เอา3คูณ4ทั้งบนทั้งล่างก็เป็น9ส่วน20เดี๋ยวนะโทษทีเอา5คูณบนคูณล่าง5คูณ3ได้15 5 4ได้20นี่จะได้คอลนเป็น20เท่ากันส่วนข้างล่างครับบนคูณบนล่างคูณล่าง12เจอ3ได้36เสร็จแล้วก็5 4 20เขียนไปเลยข้างบนคอลนเท่ากันครับ48บวกกับ55ก็ได้63ส่วนได้20ข้างล่างทำ1เป็น20ส่วน20เอา20ลบกับ36ก็เหลือลบ16ส่วน20ขอโชคดีเลยครับคอลนเท่ากันครับตัดกันทิ้งเลยครับน้อง20กับ20เพราะฉะนั้นคำตอบน้องก็เหลือ63ส่วนด้วยลบ13หรือจะตอบลบ63ก็ได้นะครับส่วนด้วย16นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบน้องตรงกับช้อยข้อ1นี่แหละเห็นไหมอย่างที่บอกครับถ้าเราเปิดใจนะพี่อุ๋ยเชื่อนะว่าเลขมันยากก็จริงเว้ยแต่มันยากในมุมมองที่เราต้องพยายามเยอะๆนะครับถ้าเราพยายามเยอะๆเนี่ยพี่มั่นใจว่าน้องทำได้3ข้อที่ผ่านมาตรรกศาสตร์ก็ดีตีโกณก็ดีเห็นไหมเราทำได้นะพยายามเอาบทที่ส่วนใหญ่คนมักจะข้ามนะตรรกศาสตร์มีดอกจันเด็กเห็นปุ๊บโอ้โหไม่รู้เรื่องข้ามก่อนเลยตีโกณเห็นก็ไม่เอาละเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับโอเค2ข้อแล้วนะ3ข้อแล้วนะอย่าลืมนะไปท่องสูตรด้วยนะครับถ้าอยากรู้สูตรมีอะไรบ้างไปดูที่ ETV นะครับเพจของเราช่องของเรามีย้อนหลังให้ดูหรือจะไปดูที่ YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าพี่อุ๋ยแล้วก็ดูคำว่าบทตีโกณมีครับเยอะแยะต่อมาครับไปดูข้อที่4กันครับน้องนี่ข้อ4ครับโจทย์บอกว่าโฮมสเตย์แห่งหนึ่งมีห้องพักอยู่3ห้องประกอบไปด้วยห้องขนาดเล็กพักได้ไม่เกิน2คนห้องขนาดกลางพักได้ไม่เกิน4คนเสร็จแล้วห้องขนาดใหญ่พักได้ไม่เกิน6คนแสดงว่าตอนนี้ภาพเหตุการณ์คือมีห้อง3ห้องนะครับก็จะมีห้องเล็กแล้วก็มีห้องกลางนะครับแล้วก็มีห้องใหญ่โดยแต่ละห้องเนี่ยมีขนาดที่รองรับได้ไม่เท่ากันห้องเล็กไม่เกิน2ห้องใหญ่ไม่เกิน4ห้องใหญ่สุดไม่เกิน6พี่อุ๋ยใช้คำว่าน้อยกว่าเท่ากับก็คือต่ำกว่าได้แต่ต้องไม่เกินนี่คือห้อง3ห้องเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีลูกค้ามาขอจองห้องพักเมื่อวันที่16จำนวน2กลุ่มโดยใน2กลุ่มนั้นแบ่งเป็นกลุ่มที่1มีมา6คนนะฮะกลุ่มที่2มีมานะครับ3คนมี2กลุ่มนะฮะเอางี้ละกันพี่อุ๋ยให้เป็นกลุ่ม A ละกัน6คนเสร็จแล้วกลุ่ม B มี3คนรวมเป็น9คนโดยโฮมสเตย์แห่งนี้เขาบอกว่าจะมีวิธีการจัดคน2กลุ่มเนี่ยเข้าห้องพักได้กี่วิธีโดยบอกว่าผู้เข้าห้องพักที่อยู่ต่างกลุ่มกันต้องไม่พักห้องเดียวกันขีดเส้นใต้คำนี้คีย์เวิร์ดอยู่ที่คำนี้เลยมันแปลว่าอะไรพี่อุ๋ยแปลว่าถ้ากลุ่ม A เนี่ยจะต้องไม่พักพร้อมกันกับกลุ่ม B ในห้องเดียวกันแสดงว่า A แยกห้องกันได้ B แยกห้องกันได้แต่ A จะต้องไม่พักร่วมกับ B ในห้องเดียวกัน B ก็ต้องไม่พักร่วมเดียวกับห้อง A โอเค
ถามว่าจะมีวิธีที่เรานะครับพักนะครับแยกกันได้ทั้งหมดกี่แบบทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดู A พักห้องเดียวกับ A ได้แต่ห้ามพักห้องเดียวกับ B เอาอย่างนี้ดีกว่าเราคิดกันง่ายๆอย่างนี้ก่อน A มี6 B มี3งั้นพี่อุ๋ยให้ A ครับไปอยู่ห้องใหญ่สุดเลยครับ A ตรงนี้6คนเต็มๆเลยเสร็จแล้ว B ครับอยู่ห้องนะครับ4คนเลยครับเพราะว่า B 3คนไปอยู่ห้อง2ไม่ได้ห้อง2มันไม่พอแสดงว่ากรณีแรกก็คือให้ A อยู่ห้อง6คนส่วน B อยู่ห้องกลางก็คือห้อง4คนไปเลยซึ่งแบบนี้ก็คือวิธีเดียวก็คือจับ A ยัดเข้าไปเลยนะครับ6คนจับ B ยัดไปเลยทั้ง3คนอันนี้เขาเรียกว่า1แบบเขียนไปครับอันนี้เขาเรียก1แบบอันนี้คือแบบที่1อันนี้คือแบบที่1ต่อมาแบบที่2พี่อุ๋ยขออนุญาตแบ่ง B ก่อน B มันมี3คนขออนุญาตแบ่ง B มาให้อันเนี้ย1คนแล้วตรงกลางเหลือ2คนแต่ A ไม่ต้องแบ่งนะเพราะ A อยู่ห้องใหญ่ไปเลยซึ่งแบบที่2เนี่ยมันจะทำให้ B เนี่ยแยก2ห้องซึ่งแยกได้เพราะ B ไม่มีใครมาพักด้วย A ไม่ A อยู่ของเขา B ก็อยู่ของ B แต่น้องจะต้องเลือกก่อนว่าใครที่จะไปอยู่ห้องแรกเพราะว่าห้องแรกเนี่ยมันอยู่ได้1คนโดย1คนนั้นอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งใน3คนของ B ก็ได้อย่างเงี้ยแปลว่าเราต้องเลือกคนไปการเลือกคนไปก็คือต้องใช้ C นะครับ C คือการเลือกเราก็ต้องเอา3 C 1 3 C 1ก็คือ B มี3คนพี่อุ๋ยเลือก1คนใน3คนไปอยู่ห้องแรก3 C 1จะตอบ3ครับแสดงว่าเราสามารถที่จะเลือกได้3แบบเช่นอาจจะเลือก B คนที่1ไป B คนที่2ไป B คนที่3ไปเพื่อไปอยู่ห้องแรกก็คือ3แบบแสดงว่าตอนนี้กรณีที่2ครับตอบ3แบบทีนี้พี่จะเพิ่มให้ห้องแรกเนี่ยมี B 2คนเป็น B 2นะครับไม่ใช่กล้วยหอมส่วน A ยังอยู่6คนเหมือนเดิมแสดงว่าตอนนี้กรณีที่3คือเราให้ B เนี่ยไปอยู่ห้องแรก2คนเหลือ B อยู่ห้องกลางคนเดียวอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็คือมองว่าเราจะเลือก1คนไปอยู่ห้องกลางก็ได้หรือจะมองว่าเลือก2คนไปอยู่ห้องแรกก็ได้แต่ถ้าถามพี่อุ๋ยนะเลือก1คนอยู่ห้องกลางมันเข้าใจง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราใช้3 C 1เลือกอันนี้ต่อไปเราก็ใช้3 C 1เลือกมาอยู่ห้องนี้เหมือนกันงั้นนี่ก็เป็น3 C 1ก็คือได้3แบบแต่3แบบกรณีนี้จะคนละกรณีกับเมื่อกี้3แบบเพราะว่า3แบบอันที่2เนี่ยมันเป็นห้องแรกอยู่ได้1คนแต่ว่า3แบบอันเนี้ยห้องแรกอยู่ได้2คนแต่เราคิด3 4 1เหมือนกันเพราะว่าเราเลือกมอง1คนมันจะง่ายกว่านะครับหรือจะน้องคิด3 4 2ก็ได้เพราะ3 4 2ก็คือ3 4 1ต่อมาครับเราสามารถทำได้ B ได้แค่นี้แหละเพราะ B มันจะแบ่งมากกว่านี้ไม่ได้ละทีนี้เราสามารถเอา B เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางก่อนดีกว่าให้ B อยู่ตรงกลางก่อนดีกว่า3คนและพี่จะแบ่ง A แล้วเอา A 1คนไปอยู่ห้องแรกและข้างหลังเหลือ A 5คนนี่นะครับข้างหลังเหลือ A 5คนแสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย B ไม่ต้องแบ่งแค่ A ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะคิดยังไงว่ามีกี่แบบถ้าให้พี่มองนะ A 1 B 3 A 5เนี่ย A 1คิดง่ายสุดเพราะว่าเราเลือกคนมา1คนไปอยู่ห้องแรกนะครับแต่ต้องเลือกจากคน6คนเพราะ A มันมี6คนอย่างนี้เขาเรียกว่า6 C 1เพราะ6 C 1คือเลือก1คนไปอยู่ห้องแรก6 C 1ได้6แบบครับเขียนไปครับกรณีนี้จะเป็น6แบบเดี๋ยวเราค่อยเอาแบบทั้งหมดมาบวกกันนะครับเห็นไหมถ้าเราเลือกไอ้ตรงที่มันเป็นเลข1เนี่ยมันจะคิดง่ายเพราะว่าถ้าเราเลือก1คนเสร็จไอ้5คนที่เหลือก็อยู่ห้องสุดท้ายไปแค่นี้เองทีนี้ขออนุญาตเพิ่มจำนวนครับให้ห้องแรกเป็น2คนส่วน B ไม่ต้องไปแบ่งมาแล้วครับ B มันแบ่งได้แค่นั้นแหละครับ A ตรงนี้เหลือ4คนแต่ตอนนี้เราต้องเลือกมา2คนครับซึ่งถ้าเลือกมา2คนเนี่ยจาก6คนก็เรียก6 C 2ซึ่งอันนี้ไม่ใช่6แล้วพี่อุ๋ย6 C 2คิดยังไงเมื่อกี้เราสอนว่าถ้าอะไรก็ตามถ้า C 1เราตอบเท่านั้นเลยเช่น3 C 1ได้3 6 C 1ได้6แต่ถ้า6 C 2ครับให้เอา6ตัวนี้ถอยลงมาอีก1 9เป็น6คูณ5แล้วหารด้วย2คูณ1อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการถอย2อย่างเช่นเราไปเจอ7 C 2เราก็เอา7ตัวนี้ถอยลงมาเป็น6แล้วหารด้วย2คูณ1เช่นเราไปเจอ8 C 2เราก็เอา8ตัวนี้ถอยมา7แล้วก็ข้างล่าง2คูณ1อันนี้แหละเขาเรียกว่าถอย2โน้ตไว้
แสดงว่าถ้าสมมติพี่อุ๋ยคนุอยากคิด9 4 3ได้ไหมคะอันนี้ถอย3ก็จะเป็น9 8 7แต่ข้างล่างก็ต้องหารด้วย3 2 1โน้ตไว้เผื่อจะได้มีประโยชน์เวลาคิด C ในการถอยเลขนะครับทีนี้6คูณ5ได้30หาร2ก็เหลือ15แสดงว่าเนี่ยมีทั้งหมด15แบบอันนี้มี15แบบต่อมาครับพี่อุ๋ยให้ A อยู่มากกว่า2คนไม่ได้แล้วครับถามว่าตรงนี้กรณีหมดหรือยังลองคิดดูนะครับให้น้องลองคิดดูว่ายังมีกรณีอื่นอีกไหมเพราะ A มันแยกไม่ได้แล้วนะครับคำตอบนะครับเหลืออีกกรณีเดียวครับกรณีอะไรรู้ไหมครับกรณีที่เราให้ B ครับไปอยู่ห้องสุดท้ายครับกลายเป็นห้องสุดท้ายครับมี B 3 คนเสร็จแล้ว A 6 คนแบ่งให้ข้างหน้า2 คนและให้ตรงกลาง4 คนนี่แหละกรณีสุดท้ายซึ่งหลายคนเนี่ยบางทีนึกไม่ออกว่าเฮ้ยว่ะพี่อุ๋ยลืมกรณีนี้ไปเลยว่ะนะครับไม่แปลกครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าน้องไม่ได้ทำโจทย์อย่างนี้บ่อยๆเราจะไล่กรณีไม่ครบซึ่งโดยส่วนใหญ่โจทย์ความน่าจะเป็นน้องชอบไล่กรณีไม่ครบมันก็เลยผิดนะครับซึ่งถ้าสมมติเราไม่มีกรณีสุดท้ายนะคำตอบที่เราคิดมาได้เนี่ยคำตอบจะยังไม่ครบเรามาดูครับกรณีสุดท้ายเนี่ยนั่นแปลว่า B ของเราเนี่ยไปอยู่ห้องสุดท้ายซึ่ง B เราไม่ได้แบ่งแต่เราแบ่ง A เหมือนเดิมน้องพี่อุ๋ยก็จะมองว่าแบ่ง A 2 คนไปอยู่ห้องแรกจาก6 คนพี่อุ๋ยก็ใช้6 4 2ซึ่งมันก็คือ6ถอย2แล้วก็หารด้วย2คูณ1ก็ได้15เหมือนกันแต่จะคนละแบบกับ45เมื่อกี้เพราะว่าอันเมื่อกี้เนี่ย B3 เนี่ยอยู่ห้องกลางแต่กรณีสุดท้าย B3 อยู่ห้องสุดท้ายครับน้องจับทุกกรณีมาบวกกันครับเย่ได้คำตอบแล้วเนี่ยเอามาบวกกันเลยนะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก6ได้13 13บวกกับ15เป็น28แล้ว28บวก15คำตอบน้องจะได้ทั้งหมด43แบบตรงกับช้อยข้อ5พอดีเป๊ะนี่แหละคำตอบของข้อนี้ครับเพราะฉะนั้นน้องเห็นไหมว่าโจทย์ความน่าจะเป็นเนี่ยมันต้องทำยังไงครับ1เลยมันต้องอ่านโจทย์2ครับอ่านไม่พอต้องตีความด้วย3ครับสำคัญมากครับต้องคิดซึ่งการคิดเนี่ยมันอาศัยประสบการณ์ที่น้องฝึกทำโจทย์มาเรื่อยๆพี่อุ๋ยมั่นใจนะครับว่าโจทย์ A level เนี่ยที่รุ่นพี่น้องๆบ่นว่ามันยากบ่นว่าข้อสอบโหดมากมันยากจริงครับสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวมันโหดจริงครับสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมแต่มันจะทำได้น้องถ้าน้องเป็นคนที่เตรียมตัวงั้นพี่อุ๋ยฝากด้วยวันนี้นะครับในส่วนของการติว A level นะครับช่วงเนี้ยเราจะได้รู้ว่าข้อสอบเป็นแบบไหนนะฮะแต่ว่ายังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเทปหน้าเราเจอกันต่อนะครับอันนี้เป็นช่วงแรกนะครับเพื่อให้น้องมีกำลังใจว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆนะครับถ้าเรามีเขาเรียกว่าความอดทนเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงแต่ละพี่อุ๋ยเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันหรอกครับนะว่าคนนี้จะใช้เวลาในการอ่านหนังสือเท่าไหร่นะครับและพี่เชื่อว่าถ้าน้องเนี่ยเข้าใจที่พี่พูดวันนี้แล้วเปิดโอกาสให้กับตัวเองเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับผมเจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้รายการดีๆแบบนี้ได้เพื่อให้น้องเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีความรู้ในการเตรียมตัวสอบ A level นะครับในครั้งต่อไปได้แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนกันบ่อยๆด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับง่ายๆที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับแม้จะอยู่ไม่ไกลแต่คืบก็ทะเลสองก็ทะเลคือเราอาจจะมองว่านั่งเรือไปเกาะอาจจะไม่ได้อันตรายมากเพราะอาจจะไม่ได้ออกไปกลางทะเลถูกปะแต่ก็ไม่รู้ว่าอันตรายจากคลื่นลมพายุอะไรก็ตามมันอาจจะพวกเรามาติว